ถ่ายง่ายๆสไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ดสวัสดีครับคำว่าตู้เย็นภาษาอังกฤษเรียกว่า refrigerator โอ้โหยาวมากเดี๋ยวผมสะกดให้ครับ R E F R I G E R A T O R refrigerator คำนี้ยาวมากก็เลยมีการย่อเป็น fridge F R I D G E fridge เช่น put the leftover food in the fridgeเก็บอาหารที่เหลืออยู่ไว้ในตู้เย็น Put the leftover food in the fridge ส่วนที่คนไทยเรียกทับศัพท์ว่าช่อง freeze นั้นฝรั่งจะเรียกว่า freezer ครับ freezer มาจากกริยา to freeze หรือทำให้เป็นน้ำแข็ง freeze ครับ F R E E Z E freeze ดังนั้น fridge คือตู้เย็น freezer คือช่อง freeze ในตู้เย็นเช่น The milk is in the fridge นมสดอยู่ในตู้เย็น The milk is in the fridge และ The ice cream is in the freezer ไอศกรีมอยู่ในช่อง freeze The ice cream is in the freezer อย่าลืมนำไปใช้ในวันนี้ครับผมแอนดรูว์ บิกส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับสวัสดีครับ